สวัสดีจ้าวันนี้หมวยพามาดูบรรยากาศหลังจากฝนตกช่างทำงานแบบทุลักทุเลจ้าวันนี้ขนกระเบื้องเข้าไปข้างในจ้าเดี๋ยวหมวยจะพาไปดูว่าขนยังไงเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวหมวยให้ดูสภาพทางก่อนจ้ะนี่จ้ะสภาพทางเข้าบ้านหลังจากที่ฝนหยุดตกพายุเข้ามาหลายวันเนาะจ้ะสภาพจะเป็นแบบนี้เลยเละมากนี่จ้ะบ้านที่กำลังสร้างเดี๋ยวพาไปดูเขาขนกระเบื้องใช้รถอีแท็กไถนาขนกระเบื้องบ้านรถมาส่งกระเบื้องส่งได้อยู่ข้างนอกข้างทางขนกันด้วยความทุลักทุเลทางยากมากเละต้องทำกันแบบนี้จ้ะถึงจะเอาเข้าไปได้ใช้รถไถลากทันเลอร์เอาเข้าไปจ้ะเดี๋ยวหมวยพาดูบรรยากาศรอบๆเลยจ้านี่ทางเขาก็จะแช้มีน้ำขังเพราะว่าเป็นดินทมใหม่จ้ะก็กำลังลำเลียงกระเบื้องเข้าไปช่างก็ทำงานลำบากหน่อยนึงก็อยากบอกทุกคนมาสู้ๆเด้อจ้าฝากถึงคนที่น้ำท่วมทางจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดอะไรหลายๆจังหวัดที่โดนน้ำท่วมเด้อจ้ากะบ้านกะโคราชก็ยังไม่ท่วมดอกจ้าแต่ว่าก็แชะทำงานกันลำบากนิดนึงเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่โดนน้ำท่วมเด้อจ้าอันนี้มันแตกนี่เนี่ยเอาแผ่นรองไหมอ๋อแผ่นรอง
นี่จ้าสภาพทาง วันนี้หมวยก็พามาดูบรรยากาศหลังฝนตกด้วยจ้าฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนทำงานสู้ๆเด้อจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมาติดตามหมวยเด้อจ้าขอบคุณค่ะ